ตอนนี้เราอยู่ไหนกันนัด น้ำตกมวกเหล็กครับผม ทำไมเขาถึงเรียกว่ามวกเหล็ก มวกเหล็กนี่จริงๆเขาไม่ได้เรียกมวกหรอกจริงๆมันมาจากคำว่ามาก ทำไมแล้วทำไมมันแปลเป็นมวกได้อะ มวกนี่เป็นเวิร์กช่องที่2ของมาก และช่องที่3คือหมวก มันเพี้ยนมาใช่ไหม ใช่ คือแต่ก่อนคือ มากใช่ มากเหล็กพอพูดเร็วๆเป็นไง ใช่ทีนี้มันหลายยุคหลายสมัยแล้วคนเรียกอะมากดูของหน่อยเอ้าดูของหน่อย ดูของอ่างทองเดี๋ยว ของใหญ่ ของที่อ่างทองเอาดิแล้วของดีชลบุรีเป็นไง ขลามมีขลาม ข้าวหลามดีเป็นของดีอยุธยาว่าไง โรตีสายใหม่ เอาตัวแรกด้วยที่เดียวกูมึงอะของดีลาลีว่าไงกะลีปั๊บเกือบไม่ทันแล้วกูกินแล้วเกือบแล้วเฮ้ยของดีอ่างทองยังไม่พูดเลยเฮ้ยกูลืมไปว่าหมูปิ้งลาลีอะ หมูปิ้งไม้เท่าไหร่ 500ต้องลองไปดูอะ เข้าพอหน้าศาลอยู่ตรงนี้ว่ะหน้าศาลของดีชลบุรีหน้าศาล ตักแก้ว ฮะ นี่ตักแก้วเหรอ เขาจะกัน ฮอนด้าหรือเปล่า ของเรา ไม่ใช่เหรอพี่ฮอนด้า ไม่ทำไร โชว์ของเหรอช่วงโชว์ของเลยเนี่ย เจ้าของดีอ่างทองมันคืออะไรนะอ่างทองอะไรนะเอาแล้วครับ นี่ตรงนั้นลึกนะบอกไว้ก่อน กันชัยเฮ้ไม่ใช่กันดีกว่า รู้ไม่ตรงให้มึงหลอกกันเอง เฮ้ยพี่ที่นี่น้ำใสอ่ะ ใส่เขี้ยน้ำต้มพอได้เก็ตเลยนะพอได้เก็ตเลยนะ แล้วมันจะถ่ายเยอะไปไหนอ่ะ